เดินมาตั้งแต่วันไหนครับ เมื่อวานก่อน จะไปหางานที่ไหนครับ เก็บหมาย ก็คือหาไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับไม่มีครอบครัวไหมพ่อกับแม่อยู่ที่ไหนครับ พ่อแม่เสียแล้ว ทานข้าวหรือยังครับวันนี้ มีเงินติดตัวมาเท่าไหร่ครับ ไม่มีค